10หลักคิดที่ทำให้คุณรวยแบบเงียบๆที่กว่าคนอื่นจะรู้คุณก็เป็นเสือนอนกินแล้วนี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเองสวัสดีครับพอดแคสต์นี้จะเป็นเรื่องของมหาเศรษฐีชาวอเมริกันคนหนึ่งที่มีชื่อว่า Grant Cardone ซึ่งเป็นเรื่องราวที่มาจากบทความในเว็บไซต์ entrepreneur.com ที่มีชื่อว่าHow to Become a Millionaire by Age 30 และผู้ที่เขียนบทความนี้ก็คือตัว Grant Cardone นั่นเองเขาขึ้นต้นบทความของเขาว่า Follow these 10 steps to get and stay rich during the earliest stage of your career คือประมาณว่าทำตาม10หลักคิดนี่แหละแล้วคุณจะรวยเร็วอะไรประมาณนั้น Grant Cardone บอกว่าการร่ำรวยและการเป็นเศรษฐีในช่วงวัย30อาจเป็นเรื่องเพ้อฝันสำหรับใครบางคนแต่สำหรับตัวเขาเองแล้วเด็กหนุ่มที่ลาออกจากมหาวิทยาลัยตั้งแต่อายุ21ทั้งยากจนและเป็นหนี้จนสามารถสร้างตัวเองขึ้นมาเป็นมหาเศรษฐีได้ตอนอายุ30มันคือเรื่องจริงที่ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันเขาเปิดเผย10หลักคิดที่เปลี่ยนตัวเขาเป็นเศรษฐีและเขาพูดด้วยความมั่นใจว่าหากคุณทำตาม10หลักคิดนี้คุณก็มีโอกาสรวยได้แบบเขาเอาละมาเริ่มกันเลยครับหลักคิดที่1นะฮะให้ตามกลิ่นของเงินอยู่ตรงไหนก็ไปตรงนั้นหรือว่า follow the money หัวใจสำคัญของการตามกลิ่นของเงินก็คือการโฟกัสในเรื่องการสร้างรายได้โดยค่อยๆสร้างรายได้ให้เพิ่มขึ้นทีละเล็กทีละน้อยและทำซ้ำๆไปเรื่อยๆแกรนเล่าให้ฟังว่าในช่วงแรกๆเขาทำรายได้ 3,000 เหรียญต่อเดือนและ9ปีต่อมาโดยการโฟกัสเขาสามารถสร้างรายได้ถึงเดือนละ 20,000 เหรียญต่อเดือนเลยทีเดียวแกรนสรุปหลักคิดที่1ว่าเมื่อท่านตามกลิ่นของเงินนั้นจะทำให้ท่านต้องควบคุมมันให้ได้และช่วยให้ท่านเห็นโอกาสใหม่ๆอยู่เสมอหลักคิดที่2อย่าทำตัวอวดรวยแต่ทำให้คนอื่นเห็นว่ารวยแกรนบอกว่าในช่วงแรกๆเขาไม่เคยซื้อของหรูหราเช่นนาฬิกาหรูๆหรือว่ารถหรูๆเลยเขาเริ่มซื้อของที่เขาอยากได้เมื่อธุรกิจและการลงทุนของเขาเริ่มสร้างรายได้มากพอแต่ถึงแม้เขาจะรวยแล้วเขาก็ยังขับรถ Toyota Camry อยู่นี่แหละหัวใจสำคัญของคำว่าอย่าทำตัวอวดรวยแต่ให้คนอื่นเห็นว่ารวยหลักคิดที่3อันนี้ถือว่าเด็ดมากเลยนั่นคืออย่าเก็บเพื่อเก็บแต่เก็บเพื่อลงทุนแกรนพูดแบบฟันธงเลยว่าเหตุผลเดียวที่เขาเก็บเงินก็คือเขาเก็บเงินเพื่อจะนำเงินที่เก็บนั้นไปลงทุนนั่นเองหรือที่เรียกกันว่าใช้เงินต่อเงินนั่นเองเมื่อเก็บเงินก็จงเก็บให้ได้ถึงจำนวนที่ตั้งเป้าหมายไว้อย่าได้ดำเงินนี้ไปใช้ในวัตถุประสงค์อื่นโดยเด็ดขาดแม้กระทั่งเกิดเหตุการณ์จำเป็นเงินจำนวนนี้มีไว้เพื่อการลงทุนและเพิ่มมูลค่าของเงินที่มีเท่านั้นหลักคิดที่4หลีกเลี่ยงการสร้างหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้แกรนกล่าวว่านี่คือกฎเหล็กของเขาเลยแกรนจะไม่เอาเงินแม้แต่น้อยนิดไปสร้างหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้เงินทุกบาททุกสตางค์ของเขาเมื่อถูกใช้จ่ายออกไปจะต้องก่อให้เกิดรายได้หรือมูลค่าที่เพิ่มขึ้นมายกตัวอย่างเช่นเขาไปผ่อนรถเพราะเขารู้ว่าหากเขามีรถเขาจะทำมาหากินให้ได้เงินได้ทองมากยิ่งขึ้นทำให้กระแสเงินสดของเขาไหลเข้ามาในกระเป๋าเขามากขึ้นแต่เขาไม่ได้เอาเงินไปผ่อนรถเพื่อให้ดูเท่ตรงกันข้ามกับคนจนที่ก่อหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้และสิ่งที่ตามมาก็คือกระแสเงินสดติดลบหลักคิดที่5ดูแลเงินให้เหมือนคนรักที่ขี้หึงหลักคิดนี้โดนใจผมมากสิ่งที่เศรษฐีปรารถนาที่สุดก็คือการมีอิสรภาพทางการเงินแต่การที่จะมีอิสรภาพทางการเงินนั้นจะต้องมีการวางแผนจะต้องมีการจัดลำดับความเร่งด่วนแกรนบอกว่าเงินเปรียบได้กับคนรักที่ขี้หึงถ้าคุณไม่ใส่ใจเขาก็จะไม่ใส่ใจคุณและหนีห่างจากคุณและไปอยู่กับคนอื่นที่รักเขาหลักคิดที่6อย่าพยายามเป็นคนเก่งแต่เป็นคนขยันที่โดดเด่นแกรนบอกว่าเงินไม่รู้จักนาฬิกาไม่รู้จักตารางเวลาไม่รู้จักวันหยุดหากคุณต้องการรวยคุณก็ต้องทำตัวเหมือนเงินแกรนเล่าให้ฟังว่า
ตอนที่เขาอายุ 26 ปี เขาทำงานเป็นพนักงานในร้านขายของชำที่เปิดตั้งแต่เช้าถึง1 ทุ่ม แต่ว่าเขาก็ยังคงทำงานอยู่จนถึง5 ทุ่ม สิ่งที่แกรนต้องการบอกก็คืออย่าแค่ทำตัวเป็นคนเก่งแต่ให้ลงมือทำจริงๆแล้วคุณจะโดดเด่นหลักคิดที่ 7 ไม่มีคนจนในโลกนี้แกรนเคยเป็นคนจนและความจนเป็นเรื่องที่แย่สำหรับเขาแกรนหยิบยกเอาคำพูดของสุดยอดนายพลจอร์จแพตตันที่กล่าวไว้ว่า Success is how you bounce on the bottom หรือคุณจะประสบความสำเร็จได้แค่ไหนขึ้นอยู่กับว่าคุณมีความพยายามที่จะดึงหรือดีดตัวเองจากจุดที่ต่ำที่สุดไปสู่จุดที่สูงที่สุดแค่ไหนพูดง่ายๆก็คือทุกคนมีโอกาสแต่จะใช้โอกาสนั้นหรือไม่หลักคิดที่ 8 ปากเป็นเอกอยากรู้อะไรให้ถามคนที่ประสบความสำเร็จคนกว่า 80% ในโลกใบนี้จะเป็นคนจนกับคนที่มีฐานะปานกลางแต่จะมีกลุ่มคนจำนวนหนึ่งใน 80% ที่พาตนเองไปสู่จุดที่ประสบความสำเร็จโดยการเรียนรู้ศึกษาและเข้าหาคนที่ประสบความสำเร็จแกรนเล่าให้ฟังว่าตัวเขาเองศึกษาวิธีคิดศึกษา mindset และศึกษาหลักการของเหล่าเศรษฐีที่เขาชื่นชอบต่อจากนั้นเขาใช้หลักการ copy and modify นอกจากนั้นเขายังไม่อายที่จะหาที่ปรึกษาหรือเมนเทอร์ดีๆมาช่วยเพิ่มโอกาสในการพาตัวเขาไปสู่การเป็นเศรษฐีหลักคิดที่ 9 ใช้เงินต่อเงินแต่ต้องบริหารความเสี่ยงแกรนกล่าวว่าการลงทุนคือวิธีการหรือหนทางที่ดีที่สุดในการพาตนเองไปสู่การเป็นเศรษฐีเพราะการลงทุนคือการใช้เงินต่อเงินใช้เงินทำงานซึ่งแตกต่างจากการหาเงินโดยใช้เวลาไปกับการทำงานเพื่อให้ได้มาซึ่งเงินแกรนเล่าให้ฟังว่าบริษัทที่ 2ที่เขาลงทุนนั้นเขาเทเงินลงไป 50,000 เหรียญจากการลงทุนดังกล่าวเขาได้ผลตอบแทนจากบริษัทดังกล่าวถึงเดือนละ 50,000 เหรียญในช่วง10 ปีที่ผ่านมาการลงทุนครั้งที่ 3ของเขานั้นเขาลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เขาใช้เงินลงทุนไป 350,000 เหรียญซึ่งในตอนนั้นถือว่าเป็นเงินก้อนใหญ่ของเขาเลยทีเดียวจากวันนั้นถึงวันนี้การลงทุนของเขาในวันนั้นก็ยังคงสร้างผลตอบแทนที่ดีให้กับเขาหลักคิดที่ 10 ฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึงหากคุณจะตั้งเป้าหมายคุณต้องท้าทายเช่นหากหวังเงินล้านก็อย่าตั้งเป้าแค่1 ล้านแต่ให้ตั้ง10 ล้านไปเลยแกรนเล่าให้ฟังว่าข้อผิดพลาดที่ร้ายแรงที่สุดที่เกิดขึ้นกับเขาก็คือเขาตั้งเป้าหมายเล็กเกินไปท้าทายน้อยเกินไปดังนั้นแกรนแนะนำว่าหากจะตั้งเป้าหมายก็ให้มันท้าทายเข้าไว้เพราะว่าในโลกนี้มีเงินทองมากมายที่คุณสามารถไปไขว่คว้ามันได้และนี่คือ10 หลักคิดของแกรนคาร์ดอนที่คุณสามารถนำไปก๊อปปี้และประยุกต์ใช้ในชีวิตของคุณได้และคำแนะนำสุดท้ายของแกรนก็คือให้คุณอยู่ห่างจากคนที่มีทัศนคติไม่ดีเกี่ยวกับเงินเพราะเมื่อไรที่คุณมีทัศนคติที่ไม่ดีเกี่ยวกับเงินไม่รักเงินก็จะไม่อยู่กับคุณแล้วพบกันใหม่ในพอดแคสต์ตอนต่อไปครับสวัสดีครับนี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเอง